พียงแค่นี้ก่อนครับเราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปคือวันเสาร์นะครับเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาทาง Sweet FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ครับขณะที่เวลา 15 นาฬิกาน้องดอมหรือนายดวงเทพพรหมเทพอายุ 17 ปี1 ใน 13 หมูป่าอะคาเดมี่ซึ่งเคยประสบเหตุติดในถ้ำหลวงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อกลางปี 2561 ได้ถึงท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายแล้ว โดยมีนางสร้อยและนางคำเอ้ยพรหมเทพตาและยายของน้องดอมรวมทั้งญาติไม่ทราบสาเหตุที่ประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะไปเรียนหนังสือและฝึกทักษะฟุตบอลที่เมืองเลสเตอร์เพื่อนำอัฐิไปประกอบพิธีพระธาตุดอยวาวตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายซึ่งหลังจากที่นำอัฐิออกจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงทางญาติจะนำอัฐิไปยังบ้านของน้องดอมก่อนจาก